ของเราแสนอุ่นในร่มบุญของศาสนาฟังธรรมพระศาสดามีศีลห้าสองทางหัวใจยืนหยัดก้าวเดินตามรอยแบบเต็มร้อยทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่ฟื้นฟูวิถีไทยๆพึ่งพาอาศัยเชื่อมั่นในความดีพร้อมใจโรงเรียนวัดบ้านพ่อกำนันท่านอบตร่วมแรงกันไม่รีรอมีหลวงพ่อส่งเสริมเต็มที่เริ่มจากครอบครัวนำพาฝึกธรรมะมันรักษาความดีตื่นเช้าหรือก่อนนอนทุกทีทบทวนความดีท่องจำศีลห้าแล้วทำให้ได้ไม่เบียดเบียนใครใครไม่เบียดเบียนเราบูชาพระพุทธเจ้าถวายใจเรารักษาศีลห้าบูชาพระพุทธเจ้าถวายใจเรารักษาศีลห้าหมู่บ้านของเรายุคใหม่ใครๆก็ต่างมีศีลรื่นรมพออยู่พอกินดับทุกสิ้นแผ่นดินโสภาแน่แนวเดินแนวเดียวกันทุกบ้านกวดขันฟันฝ่าจันโลงพุทธศาสนาท่องเป็นคาถาคุ้มใจให้ท